หลังจากวัวหลังจากวัวคลอดนะครับ3อย่างครับคาโตซานครับบูตาซิลครับแล้วก็เพนสเตปครับตามน้ำหนักครับมีเด็กตามมาด้วยนะครับตามแม่เข้ามาเดี๋ยวก็โดนครับเช็ดแอลกอฮอล์นี่ครับเช็ดแอลกอฮอล์ว้าวโอ้ยสปอกส์เมือกเอาสำลีมาให้ดูสำลีมาให้ดูเห็นไหมครับเห็นไหมมันตกกระบอกเราเลยต้องเช็ดนะครับเช็ดสำลีอย่ามองข้ามนะครับมาเล็กสีเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาในภายหลังดูครับเห็นไหมครับขนาดเช็ดไป2รอบแล้วเห็นเลยเนี่ยเป็นไดตัวนี้มันไม่ค่อยดุไม่ดุนะครับนิสัยเชื่องมากแต่ตัวมันเล็กเพราะมันคลอดมันพร้อมดีเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมันยืนให้ดีก่อนนิ่งๆหมดเดือดเลยยังรู้ยังนิ่งเดี๋ยวโดนหลายเข็มนะรับเดี๋ยวลูกกูพามาเจ็บแล้วยานูนมันก่อนนะไม่เก่งลูกเข็มสุดท้ายนะครับคาโตซานดึงบดออกมานะปักผิดแล้วนะมันดิ้นนะแล้วก็นวดนะครับ